ถ้าพูดถึงมองโกเลียหลายคนอาจนึกไปถึงเจงกิสข่านหรือภาพของชนเผ่าเร่ร่อนอาศัยอยู่ในกระโจมรอนแรมไปในทะเลทรายซึ่งนั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเพราะมองโกเลียนั้นมีความน่าสนใจที่คาดไม่ถึงอีกมากมายอับดุลไททูบขอชวนมาทำความรู้จักกับประเทศที่เคยเป็นอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ในอดีตที่ไม่ว่ามองไปทางไหนก็จะเห็นท้องฟ้าสีฟ้าตัดกับทุ่งหญ้าสีน้ำตาลกว้างไกลสุดลูกหูลูกตากับ7เรื่องน่ารู้มองโกเลียดินแดนแห่งผู้กล้าท้าทะเลทราย 1. เจงกิสข่านจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์โลกถ้าพูดถึงมองโกเลียหลายคนก็จะนึกถึงเจงกิสข่านหรือเตมูจินผู้นำอันยิ่งใหญ่ที่กรำศึกรวบรวมดินแดนก่อตั้งอาณาจักรมองโกในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดอาณาจักรกินพื้นที่เกือบ1 ใน 4ของพื้นที่โลกครอบคลุมทั้งยุโรปและเอเชียโดยหากเปรียบกับแผนที่ในปัจจุบันจากตะวันตกไปตะวันออกคือตั้งแต่โปแลนด์ถึงเกาหลีใต้จากเหนือจรดใต้คือตั้งแต่ไซบีเรียในรัสเซียผ่านลงมาในประเทศจีนลงไปถึงอิหร่านและตอนบนของเวียดนามมองโกเดิมเป็นเพียงชนเผ่าเร่ร่อนเล็กๆที่อาศัยอยู่ในแถบทะเลทรายแต่ได้กลายมาเป็นอาณาจักรยิ่งใหญ่ที่ใครๆก็เกรงขามในช่วงอายุของเจงกิสข่านที่เริ่มต่อสู้กับชนเผ่าต่างๆมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึง20 ปีเจงกิสข่านนั้นมีความเชี่ยวชาญด้านการขี่ม้ามาตั้งแต่เล็กจนมีคำกล่าวกันว่าเขาใช้ชีวิตครึ่งชีวิตอยู่บนหลังม้าเดินทางไปสู้รบในดินแดนต่างๆทั่วโลกรวมประมาณ30 ประเทศทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่13หรือก่อนที่อาณาจักรสุโขทัยของไทยจะกำเนิดขึ้นมาและน่าเสียดายที่ในเวลาต่อมามองโกเลียไม่สามารถรักษาความยิ่งใหญ่ในอดีตเอาไว้ได้และกลายเป็นดินแดนที่มีสถานภาพเป็นรัฐกันชนระหว่างรัสเซียและจีน2 มหาอำนาจยิ่งใหญ่ของเอเชียคำว่ามองโกนั้นมีความหมายถึงความกล้าหาญซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของผู้นำและชนเผ่านั่นเอง 2. อูลานบาตอร์เมืองหลวงที่หนาวที่สุดในโลกมองโกเลียเป็นหนึ่งใน44ประเทศแลนด์ล็อกหรือประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกรองจากคาซัคสถานที่อยู่ใกล้ๆกันมองโกเลียได้รับกระแสลมเย็นจากรัสเซียเพื่อนบ้านทางเหนือประกอบกับสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงสลับกับทุ่งหญ้ากว้างใหญ่และมีทะเลทรายโกบีอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอูลานบาตอร์คือเมืองหลวงที่มีชาวมองโกอาศัยอยู่มากที่สุดและยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองหลวงที่หนาวที่สุดในโลกอีกด้วยโดยอุณหภูมิจะต่ำกว่าจุดเยือกแข็งหรือ0 องศาเซลเซียสเป็นเวลานานถึง5 เดือนด้วยกันและอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปีอยู่ที่ระดับติดลบ 1.3 องศาเซลเซียสในช่วงหน้าหนาวอากาศอาจติดลบได้ถึงลบ 40 องศาเซลเซียส 3. มองโกเลียในอยู่ในประเทศจีนบริเวณที่เราเรียกกันว่าประเทศมองโกเลียในทุกวันนี้มีพื้นที่ 1.5 ล้านตารางกิโลเมตรหรือดินแดนที่เรียกว่ามองโกเลียนอกมาก่อนส่วนมองโกเลียในคือพื้นที่อีก 1.18 ล้านตารางกิโลเมตรมีสถานะเป็นเขตปกครองตนเองที่ทอดตัวไปตามแนวเขตแดนทางตอนเหนือของประเทศจีนหรือตอนใต้ของประเทศมองโกเลียเชื่อมต่อถึงกันด้วยทะเลทรายโกบีเดิมทั้งสองส่วนเป็นดินแดนมองโกที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีคนเชื้อชาติเดียวกันใช้ภาษาเหมือนกันมองโกเลียเริ่มแบ่งเป็นมองโกเลียนอกและในอย่างชัดเจนในช่วงราชวงศ์ชิงหรือแมนจูซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของประเทศจีนโดยมองโกเลียในใกล้ชิดและได้รับอิทธิพลจากจีนและผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนในที่สุดในขณะที่มองโกเลียนอกซึ่งอยู่ไกลออกไปเป็นพันธมิตรกับเพื่อนบ้านทางเหนือคือรัสเซียซึ่งช่วยเหลือให้มองโกเลียนอกแยกตัวเป็นเอกราชก่อตั้งเป็นประเทศเมื่อพุทธศักราช 2467 และนับเป็นประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ลำดับ2ของโลกต่อจากรัสเซียก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2533 4. กว่า1 ใน 4ของชาวมองโกเลียไม่มีบ้านถาวรโดยสภาพภูมิประเทศที่เป็นทุ่งหญ้าหนาวเย็นกว้างใหญ่ทำให้มองโกเลียมีพื้นที่ทำการเกษตรน้อยมากชาวมองโกเลียราว 25-40% จึงยังคงหาเลี้ยงชีพและใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมด้วยการเลี้ยงสัตว์และร่อนเร่ไปในพื้นที่ต่างๆ
อาศัยอยู่ในเกอร์บ้านชั่วคราวที่เคลื่อนย้ายได้ตามฤดูกาลมีลักษณะคล้ายกับกระโจมที่มั่นคงแข็งแรงเพราะโครงสร้างทำจากไม้และคลุมด้วยหนังสัตว์และผ้าใบป้องกันลมฝนลมหนาวและหิมะได้เป็นอย่างดีชาวมองโกเลียที่อาศัยอยู่ในเกอร์ยินดีที่จะเปิดรับคนแปลกหน้าให้มาเป็นแขกหรือพักค้างคืนด้วยกันได้และนี่กลายมาเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดึงดูดด้านการท่องเที่ยวที่เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางไปยังมองโกเลียต้องไม่พลาดที่จะได้ไปลองใช้ชีวิตแบบชาวมองโกแท้ๆแบบดั้งเดิมกันดูสักครั้งรวมไปถึงผู้ประกอบการที่พักบางรายก็จำลองเอาบรรยากาศของเกอร์ในรูปแบบของแคมป์จัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ครบครันให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกลิ่นอายและวิถีชีวิตของชาวมองโกประเทศที่มีปริมาณม้ามากกว่าคนม้าเป็นพาหนะสำคัญที่ใช้กันมาแต่โบราณในมองโกเลียเพราะเข้ากับสภาพภูมิประเทศและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดีจึงไม่น่าแปลกใจที่มองโกเลียจะมีจำนวนของปศุสัตว์อย่างม้าและแกะมากกว่าจำนวนประชากรหลายเท่าตัวโดยมองโกมีประชากรเพียง3 ล้านคนและยังได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีประชากรเบาบางมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกค่าเฉลี่ยของพื้นที่ต่อประชากรใน1 ตารางกิโลเมตรมีคนอาศัยอยู่ประมาณ2 คนเท่านั้นที่มองโกเลียยังมีม้าป่าพันธุ์พื้นเมืองที่พบได้เฉพาะในดินแดนแห่งนี้เป็นม้าสายพันธุ์แท้ที่หายากตัวเล็กหัวโตที่สำคัญคือมีโครโมโซม66แท่งมากกว่าม้าทั่วไปที่มีโครโมโซม64แท่งนอกจากม้าป่าแล้วยังมีสัตว์พื้นเมืองประจำถิ่นอีก2 ชนิดคืออูฐซึ่งมี2 หนอกและเสือดาวหิมะทั้ง2 ชนิดเป็นสัตว์ซึ่งเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์โดย1 ใน 3ของเสือดาวหิมะของทั้งโลกอาศัยอยู่ที่มองโกเลีย 6. มองโกเลียเคยมีไดโนเสาร์อาศัยอยู่ทะเลทรายโกบีในมองโกเลียในอดีตเคยมีไดโนเสาร์อาศัยอยู่ย้อนหลังไปได้ไกลถึง80 ล้านปีมีการขุดค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์มากกว่า80 สายพันธุ์รวมทั้งโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกตลอดจนรอยเท้าไดโนเสาร์ที่มีความยาวกว่า1 เมตรมองโกเลียเป็นประเทศที่เป็นศูนย์รวมของเหล่านักชีววิทยาพืชและสัตว์โบราณจากนานาชาติที่พากันมาศึกษาวิจัยมรดกอันล้ำค่าทางวิทยาศาสตร์ผ่านซากโครงกระดูกจากสัตว์ดึกดำบรรพ์กันเป็นจำนวนมากและยังคงมีการค้นพบซากฟอสซิลใหม่ๆที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการอย่างต่อเนื่องเสมอมา 7. นาดามเทศกาลยิ่งใหญ่ประจำปีของชาวมองโกเทศกาลประจำชาติของชาวมองโกจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันที่11 ถึง 13 กรกฎาคมของทุกปีได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นเทศกาลที่เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมประกอบไปด้วยขบวนพาเหรดชุดแต่งกายพื้นเมืองหลากสีสันและพิธีการอันยิ่งใหญ่ตระการตาเพื่อเฉลิมฉลองประจำฤดูกาลโดยไฮไลท์สำคัญคือการแข่งขันกีฬาพื้นเมืองประจำชาติ3 รายการด้วยกันคือมวยปล้ำขี่ม้าและยิงธนูซึ่งล้วนเป็นทักษะสำคัญที่นักรบชาวมองโกเชี่ยวชาญและสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณชาวมองโกยังมีอีกหนึ่งเทศกาลที่สำคัญคือเทศกาลอินทรีทองที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่มีต่อนกอินทรีมานานหลายพันปีโดยชาวมองโกจะแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองโบราณพร้อมกับแสดงทักษะการขี่ม้าและความสามารถของนกอินทรีสัตว์เลี้ยงคู่ใจอันน่าเกรงขามและแสนจะเฉลียวฉลาดที่ทั้งออกล่าเหยื่อและทำตามคำสั่งยากๆได้อย่างน่าทึ่งชาวอับดุลไททูบที่เคยไปเยือนประเทศมองโกเลียลองบอกเล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความประทับใจเพิ่มเติมกันได้ในความคิดเห็นได้เลยนะครับ